เมื่อเราได้ทั้งองค์ความรู้ที่จะบันทึกเป็นฐานข้อมูลเมื่อเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะสอนคนอื่นเป็นแล้วเนี่ยเราจะมาถึงกระบวนการที่จะสร้างระบบของ learning and development เป็นเรื่องของระบบการองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงได้ในท้ายที่สุดสวัสดีครับผมพฤทธิพงศ์เป็นผู้บริหารระดับภาคพื้นเอเชียปากีสถานในธุรกิจพลังงานระดับโลกมีประสบการณ์ทำงานมาในหลายประเทศประจำการต่างประเทศมาเป็นเวลานานพอสมควรได้แลกเปลี่ยนความคิดในเชิงบริหารอุตสาหกรรมและมาถึงจุดที่รู้สึกว่าอยากจะถ่ายทอดให้กับคนไทยเนี่ยได้รับรู้ได้เรียนรู้เพื่อจะพัฒนาอุตสาหกรรมไทยต่อไปสวัสดีครับสำหรับ EP ในตอนนี้เนี่ยอยากจะเอ่ยถึงเรื่องของการเสริมสร้างความสามารถเชิงองค์กรหรือที่เราเรียกว่า cultivating organizational capability ซึ่งหลักๆเนี่ยใน EP นี้อยากจะกล่าวถึง2ส่วนแรกก็คือเรื่องของ knowledge management system คือการสร้างระบบของการเก็บรักษาองค์ความรู้และส่วนที่2เนี่ยก็คือ learning organization คือทำให้องค์กรเนี่ยเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้อย่างต่อเนื่องในเรื่องของ organizational capability เนี่ยหรือการความสามารถเชิงองค์กรเนี่ยจะมี3ส่วนหลักๆเรื่องแรกก็คือเรื่องของตัวองค์ความรู้ทั้งความรู้ทักษะและประสบการณ์ซึ่งตรงนี้จะแบ่งเป็น2ส่วนหนึ่งเราเรียกว่าเป็น explicit knowledge ก็คือความรู้ที่มีปรากฏอยู่แล้วในองค์กรหรือในบริษัทหรือในโรงงานนั้นๆเช่นอยู่ในคู่มือการทำงานอยู่ใน procedure อยู่ใน manual ของเครื่องจักรอยู่ใน policy ของบริษัทหรืออยู่ในตำราอีกส่วนหนึ่งซึ่งยากกว่าเนี่ยเรียกว่า tacit knowledge เนี่ยก็คือความรู้ที่ประสบการณ์และความรู้ซึ่งมันเป็นทักษะที่อยู่ในสมองอยู่ในหัวของผู้ที่ทำงานนั้นๆเช่นเทคนิคเชียนที่ทำงานมา30ปีรู้จักการผลิตจาระบีหรือรู้จักการผลิตน้ำมันหล่อลื่นเนี่ยเป็นประสบการณ์ที่อาจจะไม่มีบันทึกไว้ในคู่มือใน work instruction ใดๆเลยแต่มันจะอยู่ในสมองอยู่ในทั้ง conscious ก็คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกของผู้ทำงานที่มีความชำนาญอันนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างยากนะครับแต่ทีนี้เมื่อเราได้องค์ความรู้เหล่านี้มาแล้วเนี่ยส่วนที่2ก็คือเราจะต้องช่วยพัฒนาผู้ที่มีประสบการณ์เหล่านั้นเนี่ยให้เป็นเรียกว่า subject matter expert ก็คือเป็นผู้ที่มีความชำนาญและสามารถสอนคนอื่นได้ด้วยถ่ายทอด tacit knowledge และ explicit knowledge ให้คนอื่นได้ด้วยซึ่งอันนี้ก็เป็นถ้าเรียกในภาษาโรงงานก็คือทำให้ช่างเก่งๆเนี่ยที่มีประสบการณ์สูงๆเนี่ยเป็นครูช่างเป็นนายช่างที่แท้จริงได้เมื่อเราได้ทั้งองค์ความรู้ที่จะบันทึกเป็นฐานข้อมูลเมื่อเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะสอนคนอื่นเป็นแล้วเนี่ยเราจะมาถึงกระบวนการที่จะสร้างระบบของ learning and development เป็นเรื่องของระบบการองค์กรแห่งการเรียนรู้ที่แท้จริงได้ในท้ายที่สุดก่อนที่จะเข้าถึงหลักการเนี่ยต้องเข้าใจกันว่าทำไมเรื่องของความรู้และทักษะเนี่ยถึงมีความจำเป็นในสภาพการทำงานในปัจจุบันทำไมเราถึงต้อง leverage ความรู้แล้วก็พัฒนา up skill re skill แล้วก็ up scale ทั้งคนทำงานและทั้งองค์กรขึ้นมาก็ยกตัวอย่างเช่นธุรกิจที่มันเติบโตขึ้นและมีการแข่งขันสูงขึ้น new generation ที่เข้ามาในองค์กรในขณะที่ผู้ที่ชำนาญงานรุ่นใหญ่ๆเนี่ยก็เริ่มที่ใกล้จะเกษียณไปแล้วทำยังไงถึงจะถ่ายทอดความรู้ทั้งที่เป็น explicit กับ tacit knowledge เนี่ยให้กับรุ่นต่อๆไปได้ประเด็นที่3ก็คือว่าบางทีบริษัทเนี่ยมี initiative ใหม่ๆมีความริเริ่มใหม่ๆเพื่อจะให้ทันกับเทคโนโลยีมีการนำเครื่องจักรชนิดใหม่ digitization เข้ามาใช้เนี่ยหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้เนี่ยแต่ว่าทำยังไงถึงจะให้คนในองค์กรสามารถพัฒนาตามไปได้ด้วยเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวงก็คือเหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องมีการจัดการเรื่องของ organizational capability ทั้งในแง่ของ knowledge management แล้วก็เรื่องของการสร้าง learning organization ถ้าจะพูดในภาพใหญ่ๆเนี่ยนะครับในแต่ละองค์กรโดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยเราน่าจะแบ่งองค์ความรู้เนี่ยเป็น3แบบหรือ3กลุ่มใหญ่ๆกลุ่มแรกก็คือสำหรับ leadership เนี่ยสำหรับ top management team CEO CFO หรือว่า senior management เนี่ยเป็นเรื่องของการบริหารธุรกิจ
การบริหารกลยุทธ์นะการตัดสินใจในเรื่องยากๆอันนี้เป็นสกิลส่วนหนึ่งที่อยู่ในส่วนท็อปอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องของการฝึก people skill เรื่อง people management กับเรื่อง soft skill เรื่องของ supervisory skill ทักษะในการที่จะบริหารคนทักษะที่จะครองใจคนหรือทักษะในการบริหารงานอีกส่วนหนึ่งที่เป็นพื้นฐานสำคัญมากเหมือนกันก็คือทักษะเฉพาะเจาะจงในงานนั้นๆเลยเช่นทักษะของการเป็นนักจัดซื้อทักษะของการเป็นนักวางแผนทักษะของโอเปอเรเตอร์ที่เดินเครื่องจักรหน่วย A สมมุตินะฮะว่าเป็นหน่วย A ทักษะของโอเปอเรเตอร์หรือช่างที่เดินเครื่องจักรอีกชนิดหนึ่งหน่วย B หน่วย C ต่อกันไปทักษะอันนี้คือทักษะ front line อยู่ในระดับ shop floor ที่จำเป็นต้องมีเพื่อให้งานมันขับเคลื่อนไปได้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานที่ทุกคนจะต้องเรียนรู้ร่วมกันพื้นฐานที่ทุกคนต้องเรียนรู้ร่วมกันเนี่ยยกตัวอย่างเช่นว่าถ้าเป็นโรงงานเนี่ยพื้นฐานทางวิศวกรรมพื้นฐานทาง logistic management พื้นฐานที่จะทำความเข้าใจกับ core value ของบริษัทจุดมุ่งหมายของบริษัทรวมไปถึงทักษะทางภาษาที่จำเป็นต้องใช้ด้วยสำหรับโลกวันนี้และโลกในอนาคตทีนี้พูดถึงกระบวนการที่จะสร้างความสามารถเชิงองค์กรเนี่ยซึ่งขออนุญาตเรียกเทอมที่เป็นทางการว่า organizational capability development system process หรือผมขอเรียกย่อๆว่าเป็น OCDP ตรงนี้เนี่ยมันเริ่มจากการที่เราเนี่ยควรจะเข้าใจก่อนว่าณปัจจุบันเนี่ยคนในองค์กรของเราเนี่ยมีความรู้ในแต่ละจุดแต่ละหน่วยงานอยู่ในเลเวลไหนบ้างเรื่องของการ assess การ refresh ความรู้การทดสอบความรู้เนี่ยเพื่อที่จะเป็น baseline ทำความเข้าใจว่าณปัจจุบันความสามารถเชิงองค์กรเราอยู่ตรงไหนก่อนหลังจากนั้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงเรื่องการ extract ก็คือการสกัดการถอดเอา tacit knowledge ออกมาจากสมองของผู้เชี่ยวชาญทั้งส่วนที่เป็น conscious คือจิตสำนึกและจิตใต้สำนึกรวมถึงการรวบรวม explicit knowledge ก็คือความรู้ที่มีปรากฏอยู่แล้วเนี่ยให้ออกมาเป็นระบบแล้วก็เป็นเอกสารหรือเป็นข้อมูลเก็บในฐานข้อมูลไม่ว่าฐานข้อมูลนั้นจะเป็น ERP เป็น SAP ชนิดใดก็แล้วแต่หรือแม้กระทั่งเป็น Excel ก็ยังได้หรือเป็นกระดาษก็ยังทำได้แต่ขอให้ได้องค์ความรู้ที่ถูกต้องซึ่งขั้นตอนนี้ถือเป็นขั้นตอนที่ยากเมื่อเทียบกับกระบวนการทั้งหมดโดยรวมต่อมาเนี่ยเมื่อเราถอดความรู้มาได้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องพัฒนาเป็น work instruction เป็น procedure หรือว่าเป็น training material สามารถทำงานจริงได้ทุกคนอ่านแล้วเข้าใจสามารถทำงานได้จริงแล้วก็ทำงานได้อย่างปลอดภัยขั้นตอนที่เหลือเนี่ยก็จะไม่ยากมากนักแล้วก็คือเป็นเรื่องของการกำหนดความต้องการเทรนนิ่งของแต่ละหน่วยงานแล้วก็เป็นเรื่องของการฝึกอบรมลงมือฝึกอบรมจริงๆให้ทุกคนเกิดความชำนาญงานขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องของ skill set evaluation ประเมินทักษะว่าได้ก้าวหน้าไปถึงขั้นไหนแล้วในหลายๆองค์กรเนี่ยมีการเปิดเผยให้เห็นเลยว่าเทคนิชเชียนแต่ละคนเนี่ยทักษะในแต่ละด้านสมมุติว่า essential skill ที่สำคัญเนี่ยทักษะที่สำคัญเนี่ยมีอยู่10ข้อเนี่ยช่างแต่ละคนเนี่ยมีความชำนาญถึงระดับไหนแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำการบันทึกลงในฐานข้อมูลแล้วก็พัฒนาต่อเนื่องไปอันนี้ก็จะเป็นภาพโดยสังเขปของกระบวนการสร้างองค์กรแห่งความเรียนรู้เสริมสร้างความสามารถเชิงองค์กรขึ้นมาซึ่งมันต้องมาจาก individual คือมาจากแต่ละบุคคลก่อนอันนี้เป็นภาพรวมของการเสริมสร้างองค์ความรู้แบบโดยย่อนะครับผมได้บอกไปแล้วว่าจุดที่ยากก็คือเรื่องของการ extract tacit knowledge เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมีผู้ที่มีประสบการณ์ในเรื่องของ knowledge management facilitator เนี่ยที่จะต้องเข้ามาช่วยดึงเอาองค์ความรู้เหล่านี้ออกมาจากเทคนิชเชียนบรรดานายช่างทั้งหลายแหล่แต่ว่าเราจะช่วยท่านเหล่านั้นได้เนี่ยก็ต้องให้นายช่างเนี่ยได้เข้าใจก่อนว่าเราทำไปเพื่ออะไรแล้วทำไปแล้วเนี่ยเขาให้ความรู้มาแล้วเนี่ยจะเป็นประโยชน์อะไรกับตัวเขาเองแล้วก็เป็นประโยชน์อะไรกับองค์กรนะครับแล้วก็เป็น engagement approach เป็นการสัมภาษณ์เป็นการนั่งพูดคุยแล้วก็ค่อยๆจดบันทึกลงไปหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะต้องสร้างนายช่างเหล่านั้นเนี่ยให้เป็นครูช่างคือต้องให้สอนงานเป็นนะครับแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้ได้ด้วยในส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นไปตามที่วงจรที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้ว
ซึ่งตรงเนี้ยทางผู้บริหารก็จะสามารถค่อยๆสร้างองค์กรแห่งการเรียนรู้แล้วก็ระบบของ knowledge management system ซึ่งมันก็จะนำไปสู่การเสริมสร้างความสามารถเชิงองค์กรได้ในท้ายที่สุดอย่างหนึ่งที่อยากจะขอเสริมก็คือว่าในการสร้าง work instruction เมื่อเราถอด tacit knowledge มาแล้วเมื่อเรารวบรวม explicit knowledge มาแล้วเนี่ยเวลาที่เขียน work instruction หรือเวลาที่เราเขียน training material เนี่ยเราควรจะปลูกฝังแนวคิดที่เรียกว่า human performance ใส่เข้าไปด้วยคอนเซปต์ของ human performance เนี่ยก็คือมีความเข้าใจธรรมชาติของมนุษย์ว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยจะต้องทำความผิดพลาดต่อให้เป็นผู้ที่มีความชำนาญงานและต่อให้เป็นผู้ที่มีความตั้งใจดีที่จะทำให้งานสำเร็จเนี่ยแต่ก็ยังผิดพลาดได้ดังนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ขององค์กรที่จะต้องเข้าใจความเสี่ยงในแต่ละขั้นตอนการทำงานแล้วก็สร้างเซฟการ์ดเพื่อที่เป็นเซฟการ์ดเชิงป้องกันไม่ให้คนพลาดแล้วก็ถ้าพลาดแล้วเนี่ยก็มีเซฟการ์ดเชิงตั้งรับที่จะให้คนเนี่ยพลาดอย่างปลอดภัยและให้ระบบเนี่ยสามารถที่จะเด้งหรือว่าบาวแบ็กกลับมาได้อย่างเป็นปกติโดยเร็วก็เกิดเป็น resilient system ขึ้นมา